สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเครื่องเชื่อมกันนะครับก็ถูกส่งมาลักษณะนี้นะครับก็คือเปิดมาข้างในนี่ก็จะเห็น IF4 ตัวนี่ถอดทิ้งไปแล้วนะครับแล้วก็มีตัวทานค่าตัวนี้เป็นประมาณน่าจะอยู่ที่ 2.2 โอห์มนะครับเป็น RFIL นะโดยประมาณนี้นะครับถ้าตัวนี้ร้อนช็อตไหม้นะครับลักษณะเป็นตะโกลักษณะนี้นะดำอย่างนี้นะครับก็หมายความว่า IF4 ตัวนี้น่าจะมีปัญหามีการช็อตนะครับซึ่ง IF4 ตัวเนี้ยนะครับช็อตได้เพราะว่าเกิดการทำงานผิดพลาดของเจ้าตัวแผงตั้งตรงนี้นะครับเจ้าตัวนี้ผลิตสัญญาณมาผิดนะครับอาจจะไม่ผลิตมาหรือผลิตมาไม่ถูกนะครับก็เลยทำให้ตัวนี้ทำงานไม่ถูกต้องก็เลยร้อนแล้วก็ไหม้ไปพอร้อนถึงระดับหนึ่งช็อตถึงระดับหนึ่งตัวนี้ก็จะไหม้ตามไปนะครับเพื่อหยุดการทำงานอย่างอื่นไม่เสียหายนะครับก็รุ่นลักษณะนี้นะครับรุ่นนี้นะประมาณนี้เป็น MMA ทั่วๆไปนะครับแล้วก็มีการซ่อมเจ้าตัวแผงตั้งมาแล้วนะครับเนี่ยมีลักษณะการซ่อมแล้วเปลี่ยน IC เป็นอะไรมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะซ่อมได้ไหมยังไงก็ต้องถอดเจ้าตัวเมนบอร์ดนี้ออกมานะครับหรืออาจจะต้องเปลี่ยนเจ้าตัวแผงตั้งใหม่นะครับหรืออาจจะถอดออกมาแล้วมาซ่อมดูนะครับว่าแผงตั้งจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับต่อกันนะครับหลังจากที่ถอดเจ้าตัวเมนบอร์ดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีลักษณะเป็นมอสเฟตนะครับมอสเฟต2468 ตัวนะครับแล้วก็มีชุดนี้เป็นภาคจ่ายไฟนะครับแผงตั้งเล็กๆตรงนี้นะแผงได้24นะครับเป็นภาคจ่ายไฟก็จะจ่ายไฟออกมาประมาณสัก24-26 โวลต์โดยประมาณนี้นะครับก็จะจ่ายผ่าน IC 7812ตัวนี้นะครับแล้วก็มาเลี้ยงแผงตั้งแล้วก็24 โวลต์ก็จะมาเลี้ยงแผงตั้งด้วยนะครับแล้วก็มาส่งมาด้านนี้นั้นสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบนะครับก็เลขหมดแล้วนะครับด้านนี้นะ1 2 3ตรงนี้เลขหมดนะครับก็ดูด้านล่างเป็นยังไงด้านล่างก็ยังใช้ได้อยู่นะครับมี1 2 3 4ตรงนี้นะครับสัญญาณพันนะลองเปิดดูครับเราเปิดเลยนะเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดเสร็จเนี่ยก็มีไฟขึ้นตรงนี้นะก็สัญญาณพันจะออกมาอยู่ที่20 โวลต์นะครับน่าจะ20 โวลต์ก่อนตัวนี้นะครับตัวนี้20 โวลต์ตัวนี้20 โวลต์อาจจะอยู่ด้านนี้นะประมาณนี้อันนี้ออก11 โวลต์ครับ11 โวลต์ไม่ได้เพราะว่าต้องออก20 โวลต์กับประมาณสัก5 โวลต์นะครับอันนี้ออก6 โวลต์นะออก6 โวลต์ตัวนี้ออก20 โวลต์ตัวนี้ได้20 โวลต์นะตัวนี้ล่ะตัวนี้ได้ 5.3 โวลต์ก็โอเคก็ได้อยู่นะครับมีตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้นะครับอันนี้ได้นะอันนี้ประมาณ5 โวลต์6 โวลต์ก็น่าจะประมาณนี้แหละปกติก็ไม่ค่อยเคยเห็น6 โวลต์นะครับอะไรประมาณสัก5 โวลต์กว่านะแต่ตัวนี้ 11.6 ครับคราวนี้น่าจะมีปัญหานะน่าจะมีปัญหานะครับแผงตั้งน่าจะมีปัญหาแล้วตัวเจ้าของเองก็บอกว่าผมซ่อมแล้วนะครับผมซ่อมแล้วนะครับซ่อม IC ตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไม่ได้พี่เปลี่ยนแผงตั้งใหม่ก็ได้นะครับอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะลองถอดเจ้าตัวแผงตั้งนี้ออกมาดูนะครับถอดออกมาก่อนนะเพราะว่าทำงานลำบากนะครับด้วยความที่น่าจะบัดกรีลำบากทำลำบากก็คงจะต้องถอดออกมาก่อนนะครับถอดออกมาแล้วก็ลองซ่อมดูถ้าซ่อมไม่ไหวก็ค่อยเปลี่ยนอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวลองดูนะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับในคลิปนี้ก็เดี๋ยวนำเจ้าตัวบอร์ดทดสอบเจ้าตัวแผงตั้งมาทดลองใช้กันดูหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งทำมานะครับแล้วก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็พอใช้งานได้อยู่นะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าจะช่วยซ่อมได้ง่ายขึ้นไหมหรือว่ายังไงนะครับตัวนี้เป็นแผงตั้งตัวที่มีปัญหานะครับที่ผมถอดออกมาแล้วนะส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวแผงตั้งที่ปกติใช้งานทั่วไปนะครับก็บางรุ่นอาจจะมีออโต้บางรุ่นอาจจะไม่มีออโต้นะครับแต่หลักๆก็ขาก็จะตรงกันทั้งหมดนะครับแล้วก็ IC ก็ใช้เบอร์เดียวกันนะครับคราวนี้เราลองดูตัวที่ใช้งานได้ก่อนนะครับตัวที่ใช้งานได้นะเสียบเข้าไปนะครับตัวนี้จะใช้ไฟ24-25 โวลต์นะครับประมาณนี้นะก็จะมีสวิตช์ต่างๆนานานะครับก็ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปิดนะครับตรงนี้จะเป็นสวิตช์ไฟเข้า24 โวลต์เราสามารถสั่งให้24 โวลต์เข้าเลี้ยงแผงนี้ได้หรือไม่ได้นะครับเพราะว่าจะเป็นขั้นตอนในการซ่อมนะครับเป็นขั้นตอนการซ่อมนะแล้วก็ชุดพวกนี้จะเทสออฟแอมเทส OC นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีในส่วนของการเทสอุปกรณ์นะครับเทสออโต้อย่างนี้นะครับพอดีออโต้เสียไว้ลองดูหน่อยนะผมเปิดขึ้นมานะครับ
สมมุติว่าผมอยากเทสออโต้ตัวนี้ใช้งานได้ไม่ได้ผมก็ต่อตามนี้นะครับต่อตามนี้นะต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็เปิดในส่วนนี้เทสออโต้นะครับพอเปิดขึ้นมาเสร็จก็จะเทสก่อนนะครับตรงนี้ออโต้ทำงานได้ไหมก็ลองดูครับถ้ากดเทสแล้วติดดับแสดงว่าออโต้ทำงานได้นะครับประมาณนี้นะครับถือว่าทำงานได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ครับตัวนี้ก็จะเป็นแผงได้24นะที่อยู่ในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะเหมือนกันแผงเหมือนกันนะครับบางทีเราถอดออกมาซ่อมเนี่ยเราอยากรู้ว่าซ่อมได้ไม่ได้นะครับเราก็เสียบแผงเข้าไปนะครับก็เหมือนกันใช้ปุ่มเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีไฟตัวนี้ติดขึ้นมาลักษณะนี้นะถ้ากดแล้วติดดับก็แสดงว่าตัวนี้ทำงานได้ตามปกตินะครับเนี่ยครับปกตินะตัวนี้ทำงานได้ครับปกตินะก็ต้องปกตินะเพราะว่าตัวนี้เป็นแผงใหม่นะครับถ้าเสียบเข้าไปแล้วนี่ปึ๊ดเปิดติดอย่างนี้แสดงว่าในส่วนของด้านนี้ทำงานได้ปกติครับแล้วก็เราจะมาทดสอบในส่วนของออปโต้ตัวนี้นะครับว่าชุดป้อนกลับทำงานได้ไหมผมก็ออกแบบตัวให้สามารถทำงานป้อนกลับได้ด้วยนะครับก็โอเคถือว่าทำงานได้ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการเทส IF นะครับ IF ตัวที่ช็อตนี่แหละนี่ครับตัวนี้นะตัวนี้ IF 3-4 ตัวนี้เราสามารถเสียบมาช็อตเสียบมาต่อตรงนี้ได้เลยนะครับหรือไม่ก็จะต่อตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็จะเป็นวงจรนี้เลยนะครับที่ผมจำลองออกมานะเนี่ยครับประมาณนี้เลยนะถ้าทำงานได้ก็จะมีไฟ LED ติดมีสัญญาณพันออกมาวัดสัญญาณพันได้ทุกอย่างเพียงแต่เป็นการจำลองบอร์ดออกมานะครับให้ทำงานให้การซ่อมได้ง่ายขึ้นนะครับคราวนี้ความหมายของ LED 4 ตัวนี้ก็คือถ้า LED 4 ตัวนี้ติดก็หมายความว่ามีสัญญาณพันครับแต่แรงดันจะได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงนะครับแรงดันจะได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงตอนนี้ผมยังไม่ปล่อยไฟ24 โวลต์เข้ามา LED ยังติดอยู่ก็หมายความว่ามีสัญญาณพันออกมานะครับแต่ว่าแรงดันไม่ได้คราวนี้แรงดันเราเช็คตรงนี้ครับเช็คตรงนี้ขา23 25 27 29ซึ่งผมก็เขียนตัวโปรแกรมออกมานะครับอันนี้ขา23นะครับ23 25อะไรก็อยู่ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแรงดันออกมาที่อยู่ตรงนี้นะครับก็ค่าจะใกล้เคียงกันหน่อยอาจจะไม่เป๊ะมากนะครับอย่างนี้นะครับก็ประมาณ 4.9 ตรงไหนไม่รู้ 4.9 นะแรงดันจะไม่ค่อยเป๊ะนะครับเพราะว่าเขียนออกมานะครับก็ประมาณนี้นะก็จะพอดูได้ประมาณ 4.9 หรือประมาณ5โวลต์นะครับต้องคาลิเบรตอีกทีนึงโอเคแรงดันก็จ่ายออกมาประมาณนี้สัญญาณพันออกมาแล้วนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยที่สัญญาณที่ผ่านมาตรงนี้ยังไม่ได้นะครับเขาก็จะมีบอกเนี่ยกระพริบอยู่งี้แสดงว่าแรงดัน20โวลต์นี่ไม่ทำงานที่กระพริบอยู่อย่างนี้นะครับคราวนี้ลองปล่อย24โวลต์เข้าไปนะครับผมปล่อยเข้าไปนะปล่อยเข้าไปแล้วบอร์ดจะทำงานโดยสมบูรณ์ครับคราวนี้อันนี้สมบูรณ์แล้ว20โวลต์20โวลต์5โวลต์5โวลต์โดยประมาณนะครับโดยประมาณนะตรงนี้ถือว่าบอร์ดนี้สมบูรณ์เสร็จสิ้นทำงานได้ตามปกติครับอันนี้ LED power on เฉยๆนะครับทำแล้วนะครับตรงนี้ถือว่าบอร์ดปกติแล้วนะครับถ้าเราจะใช้มิเตอร์วัดนะครับใช้มิเตอร์วัดก็จะโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับตรงนี้20โวลต์นะตรงนี้อยู่ที่ 4.9 โวลต์ตรงนี้อาจจะเป็น5โวลต์นะครับอาจจะคลาดเคลื่อนกันบ้างนะครับ20โวลต์อันนี้ก็จะเป็น 4.9 โวลต์ถึง5โวลต์นะครับโดยประมาณนี้นะประมาณนี้เพราะว่าดิจิตอลอาจจะแน่นอนกว่านะครับโอเคส่วนตรงนี้จะเป็นไฟซอฟต์สตาร์ทครับซอฟต์สตาร์ทประมาณ 4.8 โวลต์พอดีจอหมดแล้วไม่ได้เขียนลงมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟซอฟต์สตาร์ทครับเนี่ยดับไปแล้วตรงนี้เป็นไฟซอฟต์สตาร์ทนะครับแผงก็ยังรุ่มดอนอยู่เพราะว่าผมแก้ไขปรับปรุงนะครับต่อมาเราจะเช็คOC นะครับกด OC เข้าไปตรงนี้จะดับนะครับกดปึ๊ดเข้าไปแสดงว่าระบบ OC ทำงานได้ปกตินะครับพอดับเสร็จไอไฟตกเนี่ยไอ MCU เนี่ยตัวประมวลผลเขาก็เช็คว่าแรงดันตกนะเหลือ15-16โวลต์นะครับเราก็ปิดอีกรอบนึงเปิดนะครับเปิดออกมาต่อมาเราก็จะเช็คออฟแอมตัวนี้ว่าทำงานได้ไหมทำงานได้ไหมโดยกดปุ่มนี้ถ้ากดปุ่มนี้เสร็จออฟแอมทำงานได้นี่เขาจะตัดสัญญาณพันครับเนี่ยเขาจะตัดอย่างนี้เขาจะตัดสัญญาณพันอันนี้ถือว่าออฟแอมทำงานได้แล้วที่บอร์ดจะกระพริบเนี่ยครับที่บอร์ดจะกระพริบนะตรงนี้นะนี่ครับถือว่าทำงานได้ตามปกติครับไฟมันรวมๆหน่อยก็เลยติดดับๆนะครับโอเคถือว่าแผงนี้สมบูรณ์นะครับทำงานได้สมบูรณ์นะปิดไปก่อนนะก็น่าจะสมบูรณ์นะเพราะว่าเป็นแผงใหม่นะครับคราวนี้แผงเจ้าปัญหาของเราจะเป็นยังไงคราวนี้แผงเจ้าปัญหานะ
สียบเข้าไปนะครับเราจะทดสอบด้วยการเปิดไฟ24โวลต์เข้าไปโดยสมมูลเลยก็ได้ลองดูครับเปิดลองดูนะเปิดปั๊บเข้าไปนะครับเปิดแล้วนะสิ่งที่เห็นก็คือ LED ตัวนี้ไม่ติดนะครับติดสว่างหน่อยๆหรือไม่ติดเนี่ยเรียกว่าไม่ติดนะแรงดันออก12โวลต์ตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ติดตัวนี้ติดตัวนี้ติดมีสัญญาณพันออกมานะครับได้5โวลต์ได้20โวลต์ได้5โวลต์อันนี้ได้12โวลต์แล้วที่โชว์อยู่ตรงนี้ก็บอกว่ามีแรงดันต่ำอยู่ตัวหนึ่งนะเนี่ยครับก็คือตัว11โวลต์นี่แหละตัวนี้นะครับแรงดันเขาต่ำนะสรุปตรงนี้ใช้ไม่ได้เราดูจากตรงนี้ก่อนตรงนี้สัญญาณพันไม่ได้เราก็มาตัดสินตรงนี้อีกนะครับแล้วก็โดยที่จอตรงนี้แรงดันต่ำอยู่ขาหนึ่งนะครับเราวัดไปแล้วนะขาในขานี้ได้11โวลต์11โวลต์กว่าๆนะครับ11.4 11.5โดยประมาณนี้นะครับขาอื่นเขาได้เท่าไหร่ขาอื่นได้5โวลต์ขานี้ได้20โวลต์ก็หน้าจอเขาก็โชว์แล้วแหละนะครับโอเคอะไรเสียล่ะคราวนี้คราวนี้อะไรเสียนะครับคราวนี้อะไรเสียเราจะวิเคราะห์ยังไงคราวนี้ลองปิดไฟ24ก่อนลองปิดไฟ24นะเราต้องมีขั้นตอนในการตรวจซ่อมของเรานะครับอันดับแรกเนี่ยผมจะจ่ายไฟเข้าไป12โวลต์ถ้าเกิดมีปัญหานะ12โวลต์ก็คือจ่ายเข้าไปขาที่1กับขาสุดท้ายเป็นขากราวนะครับจ่ายไฟบวกกับกราวนั่นแหละนะครับจ่ายเข้าไปเสร็จปกติถ้าบอร์ดใช้งานได้เนี่ยแรงดันที่ออกตรงนี้นะครับออกตรงนี้นะจะออกอยู่ประมาณสัก5โวลต์ทุกตัวโดยประมาณ5โวลต์นะเนี่ยตอนนี้ไม่ออกเลยเนี่ยออกโวลต์2โวลต์3โวลต์5โวลต์ตรงนี้เกิดจากอะไร1ตรงนี้เกิดจากแผลไดมีปัญหาครับไดตัวนี้มีปัญหานะทำไมผมบอกว่า IC ไม่มีปัญหาเพราะว่ามีสัญญาณพันออกครับสัญญาณพันเข้าออกมาแล้วถ้าไม่มีสัญญาณพันจะผ่านคาปาตัวนี้ไม่ได้ครับแล้วตัวนี้จะไม่ติดครับตัวนี้จะดับอย่างนี้เลยเนี่ยขานี้มีปัญหาเรื่องสัญญาณพันอาจจะเป็นที่ IC ไหมนะครับเราลองวัดดูครับสัญญาณพันนี่ออกมาแล้วแต่ขานี้มีปัญหาสัญญาณพันถ้าไม่ออกจะไม่ออกอยู่2ส่วนตรงนี้ก็คือจะหายไปเลยเดี๋ยวเราต้องดูวงจรประกอบอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนึงนะสัญญาณพันจะอยู่ที่ขา11กับ14แล้วขาซอฟต์สตาร์ทมีไฟไหมคราวนี้ขาซอฟต์สตาร์ทมีไฟไหมหลุดไปอีกแล้วลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าเปิดหน่อยนะขาซอฟต์สตาร์ทจะมีแรงดันไหมลองดูครับตอนนี้เรามองตรงนี้ครับซอฟต์สตาร์ทนี่มีปัญหาไหมเขากระพริบนะเขากระพริบซอฟต์สตาร์ทมีปัญหานะครับลองดูนะเนี่ยซอฟต์สตาร์ทก็ได้ประมาณ 4.8 โวลต์นะครับลองเปิดไฟ24เข้าไปเป็นยังไงเนี่ยครับ 4.7 4.8 ซอฟต์สตาร์ททำงานนะพอปิดไฟ24เข้าไปซอฟต์สตาร์ทหายนะครับมีปัญหาเรื่องไดร์นะครับแล้วก็ไฟตกแล้วอีกอย่างหนึ่งครับสังเกตดูตรงนี้นะดูตรงนี้นะครับหลอดตรงนี้จะติดแดงครับถ้าหลอดตัวนี้ติดแดงหน่อยแสดงว่ามีการช็อตปกติถ้าบอร์ดไม่ช็อตอะไรเลยหลอดตัวนี้จะไม่ติดเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่อยู่ในบอร์ดเนี่ยเขาจะบอกความหมายทั้งหมดเพียงแต่ว่าเราจะรู้ขนาดไหนนะครับเราจะใช้คล่องไหมตรงนี้ก็จะบอกเราง่ายขึ้นนะครับโอเคผมเปิดไฟ12เข้าไปไฟ24ไม่ได้เปิดนะครับเราเช็คสัญญาณพันดูตอนนี้ผมบอกว่าสัญญาณพันมันออกหมดแล้วแต่ว่ามันข้ามไปถึงตรงนี้เพราะว่าไดมีปัญหาขา11ครับ11ได้2.511ได้2.5สัญญาณต่ำหน่อยนะครับ11 9 8 9 10 11 12 13 14ครับ14ก็ได้ 2.4 2.5 คือตอนนี้สัญญาณพันออกน้อยเพราะว่าไฟ24ไม่ได้เข้าไปเลี้ยงแล้วก็มีการโหลดวงจรเข้าไปนะครับคราวนี้4.7 โวลต์ได้แล้วนะครับขา11ออก5โวลต์นะครับขา11ขา14ออก5โวลต์ IC ไม่เสียนะครับ IC ไม่เสียมาครับ20โวลต์มาแล้วเกิดอะไรขึ้นคราวนี้เนี่ยลักษณะดูลักษณะครับจับไปจับมาแล้วต้องไปดูที่ไดครับคราวนี้ว่าไดมีปัญหาอะไรไหมแล้วก็มีการโหลดวงจรเข้ามานะครับเนี่ยตรงนี้น่าจะช็อตแล้วเนี่ยผมจับไดแล้วร้อนมากนะครับร้อนปกติถ้าไดไม่มีปัญหาแรงดันจะไม่ออก8โวลต์2โวลต์ลักษณะนี้นะครับเราดูจากตัวบอร์ดที่ใช้งานได้ก่อนนะครับอันนี้ไดมีปัญหาครับไดร้อนละผมเสียบเข้าไปเลยนะ
ปึ๊ดเสียบเข้าไปอันนี้ผมเปิดไฟ24นะครับไฟ24นะเนี่ยแรงดันออกประมาณปกติ4โวลต์5โวลต์ครับอันนี้ถือว่าบอร์ดปกตินะเนี่ยบอร์ดปกติเดี๋ยวลองดูบอร์ดอื่นอีกครับลองดูครับมีอยู่2-3บอร์ดไม่รู้ได้ไม่ได้นะมีแต่บอร์ดเก่าๆทั้งนั้นนะครับเราปิดก่อนนะลองดูครับอันนี้บอร์ดนี้นะผมจะปล่อยไฟแค่12โวลต์12โวลต์ครับปกติ12โวลต์นี่เราจะซ่อม12โวลต์นะครับเราจะซ่อมก่อนเนี่ยก็จะออกประมาณ4โวลต์5โวลต์ปกตินะแต่ไอ้เจ้าตัวเสียเนี่ยตัวบอร์ดที่เสียนะครับตัวบอร์ดที่เขาเสียเนี่ยปล่อย12โวลต์เข้ากันนะอันนี้เบื้องต้นออก2โวลต์ออก1โวลต์เนี่ยออก8โวลต์ด้วยครับการที่ออก8โวลต์นี่แสดงว่าทรานซิสเตอร์ช็อตไดช็อตครับไดช็อตแล้วยิงตรงเข้ามาหรือยิงทะลุออกมานะครับเราก็จะดูได้เลยนะครับช็อตนะบอร์ดนี้เอาไปแล้วบอร์ดนี้ครับหลายบอร์ดเหลือเกินไม่รู้บอร์ดไหนได้ไม่ได้นะเปิดอีกนะครับเปิดนะผมเปิด12โวลต์เท่านั้นเองนะจะมีขั้นตอนลำดับในการซ่อมอยู่ในการใช้งานนะครับเนี่ยออก4โวลต์นะครับออก4โวลต์ออก5โวลต์นะเนี่ยปกติแล้วซอฟต์สตาร์ทก็ทำงานครับเนี่ยปกตินะอันนี้คือขา8นะครับขาซอฟต์สตาร์ทนะขาซอฟต์สตาร์ทเขาก็ทำงานปกติถ้าวงจรปกติเขาจะไม่ดึงกระแสลงนะครับลองดึงออกแบบนี้จะพังไหม เอาแบบนี้เลยนะลองดูตัวนี้บ้างลองดูครับเสียบเข้าไปละติดไหม4โวลต์ครับแต่ซอฟต์สตาร์ทผมไม่ติดนะติดแล้วนะครับเนี่ยซอฟต์สตาร์ททำงานไม่กระพริบครับเนี่ยอันนี้คือบอร์ดปกติของเขาอันนี้ไม่กระพริบเพราะอันนี้กระพริบเพราะว่าผมไม่ได้จ่ายไฟ24เข้าไปนะครับมีสัญญาณพันออก1 2 3 4นะเนี่ยประมาณนี้นะครับถ้าต่อลงอย่างนี้แล้วแสดงว่าไอตัวไดช็อตตัวไดธรรมดาครับตัวไดทำงานได้ปกติเนี่ยคือปกตินะเราก็แทบจะรู้แล้วว่าถ้าใช้บอร์ดนี้หรือยังไงเราจะรู้แล้วว่าตรงไหนเสียบ้างอะไรประมาณนี้เป็นคร่าวๆครับแต่เราก็ต้องแม่นในส่วนของวงจรก่อนนะครับวงจรด้วยแล้วก็มาใช้เครื่องมือตัวนี้ช่วยเนี่ยกระพริบหมดเลยเนี่ยครับตัวที่เสียนะปล่อยไฟเท่าเดิมเหมือนกันทุกอย่างกระพริบหมดนะครับก็โอเคตรงนี้ไดเสียนะครับไดเสียนะถอดไดออกก่อนลองดูนะเราถอดไดออกนะครับได4ตัวนี้มีปัญหานะชุดวงจรไดครับแล้วก็มี R ตัวนี้มีไดโอดตรงนี้นะครับเดี๋ยวค่อยดูวงจรอีกทีนึงนะต่อกันครับหลังจากที่ผมทำการถอดทรานซิสเตอร์ออกทั้งหมด4ตัวนะครับตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์ไดนะครับสัญญาณก็จะมาจาก IC ตรงนี้นะครับ2สัญญาณนะแล้วก็จะมาไดนะครับจะมีไฟ12โวลต์แล้วก็ไฟ24โวลต์เข้ามาในชุดนี้ด้วยนะครับคราวนี้ก็ดูในส่วนของวงจรนะครับวงจรตรงนี้ก่อนนะก็ดูลักษณะก็คือไฟ24โวลต์เนี่ยจะผ่านไดโอดเข้ามานะครับมาด้านนี้นะจากนั้นทรานซิสเตอร์เนี่ยขา B เนี่ยก็จะรับสัญญาณพันเข้ามานะครับแล้วก็มีไฟ12โวลต์เข้ามาเพราะฉะนั้นมีไฟ20โวลต์กับไฟ12โวลต์นะครับแรงดันถึงจะออก20โวลต์กับ5โวลต์โดยประมาณนี้นะครับแต่ปัญหาของเราคือแรงดันไม่ออกนะแรงดันไม่ออกแล้วก็มีปัญหาเพราะตัวนี้โหลดไฟลงนะครับเพราะว่าเราสังเกตดูจากขาซอฟต์สตาร์ทขาซอฟต์สตาร์ทดับนะครับดับแล้วนะคราวนี้ลองตรวจสอบดูครับคราวนี้ในเบื้องต้นนะในเบื้องต้นนี่ผมก็จะจ่ายไฟ12โวลต์เข้ามาเท่านั้นเองนะครับจ่าย12โวลต์ก่อนนะเราเช็คดูก่อนนะลองดูครับเปิดเข้ามานะครับเปิดแล้วนะจ่าย12โวลต์นะครับจะต้องไม่มีแรงดันออกนะครับปกติก็จะไม่มีแรงดันออกเพราะว่าไฟ12โวลต์กับไฟ20โวลต์นี่ยังทำงานไม่ได้นะครับก็ยังไม่มีสัญญาณนะนี่ครับ12โวลต์จะมาเลี้ยงทรานซิสเตอร์ซึ่งไม่มีนะครับ12โวลต์ไม่มีนะแต่พอเราจ่ายไฟ24โวลต์เข้ามาตรงนี้ผ่านเข้ามาตรงนี้ก็จะมีส่วนหนึ่งครับ20โวลต์นี่ก็จะออกไปด้านนี้นะครับออกมาด้านนี้นะส่วน5โวลต์ก็จะออกมาเหมือนกันเพราะว่าจะมีแรงดันจาก20โวลต์นี่แหละวิ่งเข้ามานะครับผ่านซีเนอร์ผ่านอะไรเข้ามาด้านนี้ก็จะออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการซ่อมง่ายๆนะครับประมาณนี้นะลองดูครับเปิด24เข้าไปเปิดแต่ว่าถ้าเราจ่าย12โวลต์นี่ไฟ4.8โวลต์นี่จะมานะครับจะมาในเบื้องต้นก็คือตอนนี้ IC ทำงานแล้วนะครับถ้าเราใช้มิเตอร์วัดตรงนี้เราก็จะเห็นสัญญาณพันเข้าออกมานะครับขา11นะ11ออก5โวลต์แล้วก็ขา14ออก5โวลต์นะครับมาแล้วเรียบร้อยหรือวัดที่ขา B ตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ย5โวลต์นะทุกตัวจะมีสัญญาณพันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ5โวลต์5โวลต์นะประมาณนี้นะครับ
เปิด24ครับคราวนี้เปิด24โวลต์เข้ามาขั้นตอนต่อมานะครับพอเปิด24เข้ามานี่ก็จะมีไฟออกประมาณ19โวลต์กับ5โวลต์โดยประมาณนี้นะครับเนี่ยสัญญาณออกมาแล้วตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณออกมาเพราะว่าทรานซิสเตอร์ยังไม่ได้ขยายเพราะว่าเราดูจากตรงนี้นะครับไฟไม่ติดนะเพราะว่าไม่มีไดร์นะครับแต่แรงดันเราก็จะวัดได้ตามนี้นะครับวัดตามนี้ได้ประมาณตามนี้ไฟซอฟต์สตาร์ท 4.8 โวลต์ติดตรงนี้โอเคถือว่าพร้อมแล้วนะครับพร้อมใช้งานแล้วถ้าทำอย่างนี้แล้วไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าซีเนอร์มีปัญหาครับลำดับต่อมานะซีเนอร์มีปัญหา C มีปัญหาไดโอดมีปัญหาก็จะชุดนี้ครับเราจะบีบแคบๆลงมาเรื่อยๆประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นขั้นเป็นตอนไปนะต่อไปผมก็จะใส่ทรานซิสเตอร์ครับใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปนะครับแล้วก็มาลองดูกันโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ซ่อมในส่วนของภาคไดไปนะครับ1 2 3 4นะครับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะก็ไม่มีอะไรเสียเลยนะครับมีตัวต้านทานมีซีเนอร์ไดโอด15โวลต์นะครับตรงนั้นหมดแล้วนะครับเปลี่ยนแค่4ตัวนี้นะลองดูครับคราวนี้ลองดูนะจะเป็นยังไงเรียบร้อยนะครับผมจะเปิดไฟ12โวลต์เข้ามานะครับในบอร์ดเท่านั้นนะ12โวลต์นะครับเราจะเห็นว่ามีสัญญาณพันออกมานะครับ LED ตัวนี้1 2 3 4ติดเรียบร้อยนะครับแล้วแต่นั้นก็ออกประมาณ4โวลต์5โวลต์โดยประมาณนี้ครับโดยประมาณนี้นะแล้วก็ไฟซอฟต์สตาร์ทก็ติดอยู่แล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะคราวนี้เราเปิด24โวลต์เข้ามาครับเปิด24โวลต์เข้ามาปึ๊ดเข้าไปนะครับเปิด24นะครับคราวนี้พอเปิด24โวลต์เข้ามาก็แรงดันก็ปกตินะครับ20โวลต์20โวลต์แล้วก็5โวลต์5โวลต์โดยประมาณนี้นะครับถือว่าตอนนี้สำเร็จสมบูรณ์แล้วนะครับต่อมาคราวนี้ก็ในส่วนของบอร์ดก็จะมีชุดเอาพุตตรงนี้นะชุดเอาพุตตรงนี้ก็จะเป็น IF 4ตัวนี่ครับโดยประมาณนี้เลยนะเราก็จะทดสอบกันครับมี IF มาทั้งหมด4ตัวนะครับคราวนี้ในบอร์ดก็จะเขียนว่าตัวนี้เป็น 9Z ตัวนี้เป็น Z24 ตัวนี้ 9Z Z24 นะครับก็ตัวไหนเป็นตัวไหนคราวนี้ตัวนี้ผมออกแบบมาให้ทดสอบได้นะครับตัวนี้คือ 9Z ตัวนี้คือ Z24 นะครับตัวนี้ผมไม่รู้ว่าเบอร์อะไรนะใส่เข้าไปเลยครับใส่เข้าไปเลยนะใส่เข้าไปเปิดไฟนะครับตอนที่ทดสอบเราจะเอาบอร์ดนี้ออกก็ได้นะครับหรือไม่ออกก็ได้นะก็ปล่อยเข้าไปก่อนนะครับคราวนี้ผมเปิดไฟนะเปิดปั๊บจะติดนะปกติเอาออโต้นี้ออกก่อนจะดับไปก่อนนะครับจะติดนะครับถ้ามอสเฟตหรือว่า IF ไม่เสียนะครับไม่เสียจะกดแล้วติดแล้วดับนะครับแล้วก็ถ้าเสียบถูกเบอร์นะถ้าถูกเบอร์เขาจะกดแล้วติดแล้วดับด้วยนะครับอันนี้ถูกเบอร์นะถูกเบอร์นะครับตัวนี้คือ 9Z24 นะครับ 9Z24 นะ9Z24 ผมก็ใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับใส่เข้าไปเลยนะใส่เข้าไปก่อนให้ติดอย่างนี้แหละนะครับจากนั้นอีกเบอร์หนึ่งครับอีกเบอร์หนึ่งนะอีกเบอร์หนึ่งผมก็ต่อเข้าไปเลยอันนี้ติดนะครับลองกดดูไม่ดับนะครับกดดูไม่ดับแสดงว่าคนละเบอร์หรือไม่ก็เขาเสียนะครับเอามาใส่เบอร์นี้กดนะครับติดนะดับติดดับติดดับติดดับนะครับคือเบอร์นี้นะอันนี้ก็เป็นเบอร์นี้ครับอยู่ตรงนี้จริงๆดูเบอร์ก็จบแล้วแหละแต่ว่าทดสอบมอสเฟตไปด้วยนะครับ IA ไปด้วยติดดับนะอันนี้ใช้งานได้นะครับก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับสุดท้ายน่าจะเป็นเบอร์นี้แหละลองดูก่อนเสียบเข้าไปนะครับติดไหมเสียบผิดที่นะครับตรงนี้นะโอเคติดนะครับติดนะเดี๋ยวรอบต่อไปจะปรับปรุงให้เอาตัวนี้ย้ายมาอยู่ด้านนี้นะครับโอเคเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวทดสอบมอสเฟตด้วย IF ด้วยนะครับตัวนี้นะหลุดอีกแล้วนะครับหลุดอีกแล้วนะโอเคเปิดครับคราวนี้เปิดนะเราทดสอบทุกอย่างเรียบร้อยตามกระบวนการของเราแล้วนะครับก็จะมีแรงดันออกนะครับเปิด24เข้ามาจะมีแรงดันออกที่20โวลต์นะครับ20โวลต์20โวลต์ 5.5 โวลต์20โวลต์ 5.5 โวลต์โดยประมาณนี้นะครับทุกอย่างปกติถ้าทุกอย่างปกติ LED จะติดค้างทั้งหมดอันนี้ถือว่าปกติแล้วนะครับพอปกติเสร็จเราก็มาทดสอบเอาพุตตรงนี้ได้นะครับอาจจะเอา IF ของเราหรือว่าที่อยู่ในบอร์ดตรงนี้นะครับมาต่อทดลองได้เลยนะครับโดยการเปิดไฟ24ตรงนี้เข้ามานะครับเปิดเข้ามานะตรงนี้ต้องมีสวิตช์ไฟไว้เพราะว่าถ้าเกิดตรงนี้ช็อตตรงนี้ก็จะไปด้วยเหมือนเดิมครับเปิดนะปึ๊ดเปิดเข้าไป LED ติด2ดวงติดนะครับเราวัดแรงดันหรือว่าวัดสัญญาณได้เลยนะครับตรงนี้ผมไม่ได้เขียนโปรแกรมมานะครับเพราะว่าขาเขาหมดนะต่อปั๊บเข้าไปเนี่ยจะได้ประมาณ13โวลต์
นะครับ13โวลต์นะก็เหมือนกับเราแตะที่หลัง IF นะครับ13โวลต์เนี่ย13โวลต์แตะตัวไหนก็จะประมาณ12ถึง13โวลต์12ถึง14โวลต์โดยประมาณครับก็โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าบอร์ดนี้สมบูรณ์แล้วนะครับใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับเราจะวัดสัญญาณพันธุ์ได้อีกนะครับลองวัดสัญญาณพันธุ์ดูนะสโคปมานะครับวัดสัญญาณพันธุ์นะโอเคเข้าไปนะครับสัญญาณพันธุ์ก็วัดเหมือนกับตัวจริงเราจะเทียบกราวตรงนี้นะครับเทียบกราวตรงนี้ก็ได้นะอาจจะเราจะเทียบกราวตรงนี้นะครับแล้วก็แตะที่ทีละตัวก็ได้เนี่ยครับเนี่ยแตะทีละตัวก็ได้สัญญาณพันธุ์จะไม่ค่อยสวยนะตัวนี้นะครับก็ออสซิลโสโคปนี่ก็จะเหมือนกับตามคุณภาพของเขาอยู่ที่ประมาณ103กิโลเฮิรตซ์นะครับตัวนี้นะ103กิโลเฮิรตซ์เนี่ยครับประมาณนี้นะหรือเราจะวัดเป็นคู่ค่อมลงไปอย่างนี้ก็ได้นะครับวัดเหมือนของจริงได้เลยเพราะว่าตรงนี้เป็นสัญญาณจริงเข้าออกมาเนี่ยประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้คือสัญญาณพันเขานะถ้าเครื่องจริงครับต้องดูออสซิลโสโคปตัวใหญ่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวใหญ่มาให้ดูดีกว่าโอเคครับมาดูตัวใหญ่กันนะตัวใหญ่นี่สัญญาณก็จะสวยงามปกตินะครับวัดที่ตรงนี้นะเนี่ยลักษณะนี้นะครับความถี่อยู่ที่103กิโลเฮิรตซ์นะครับประมาณนี้นะเราก็ปกติครับสัญญาณจะปกติทุกอย่างเลยนะอีกข้างหนึ่งครับประมาณนี้แล้วแตะที่หลังตัว AF นี่ก็ได้ครับลักษณะเหมือนกันนี่ครับผมทำจุดเทสพอยต์ออกมาให้นะครับหรือเราจะวัดตัวคู่ตรงนี้เลยจุดเทสพอยต์ตรงนี้ก็ได้ครับลักษณะก็จะออกเป็นลักษณะพันตรงนี้เลยเนี่ยออกเป็นคู่งี้เลยนะเนี่ยประมาณนี้นะครับอันนี้ถือว่าโอเคสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์แล้วแต่ถ้าเป็น IF ชุดนี้เราก็จะวัดตรงนี้นะครับเนี่ยวัดอย่างนี้ได้เลยนะครับถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับโอเคนำไปประกอบครับคราวนี้